สวัสดีครับพบกับพี่ตีได้ใน Channel Chatterby ช่องเกี่ยวกับการรีวิวแกดเจ็ตและก็การถ่ายภาพหลายๆคนนะครับอยากจะอัดคลิปนะครับอยากจะเริ่มอัดคลิปแล้วก็ไม่มีไมค์นะครับมีแต่กล้องก็ไม่รู้ว่าจะใช้ไมค์อะไรดีนะครับแล้วก็ไมค์แต่ละแบบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ได้คุ้มค่าหรือเปล่านะครับพี่ตีก็มีไมค์ใกล้ๆตัวมาให้ทุกคนลองใช้กันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็พี่ติจะให้ดูไมค์ก่อนนะครับหลายคนเนี่ยก็จะมีไมค์เวลาไปข้างนอกนะครับก็จะมีที่นิยมนะครับก็มีอยู่2แบบก็คือไมค์ติดปกเสื้อแบบนี้นะครับเจ้าไมค์ลาวาเลียนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับติดปกเสื้อไว้นะครับมันก็จะเก็บเสียงเนี่ยรอบๆตัวมันนะครับในระยะใกล้ๆนะครับทำให้ได้ยินเสียงพูดของคนพิธีกรเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นช็อตกันนะครับจะมีสั้นกว่านี้ก็คือไว้บนฮอตชูของกล้องนะครับแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือไว้บนขานะครับแล้วก็ส่องไปนะครับระยะทำการมันก็คือประมาณ45องศาจากข้างหน้ามันนะครับก็ต้องให้มันยิงเข้าปากแบบนี้นะครับมันถึงจะชัดเจนแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่มันเหมือนกันทั้ง2ตัวเลยก็คือเจ้าตัวโฟมตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้มันจะเอาไว้กันเสียงนะครับแล้วก็มันจะมีโฟมเหมือนกันเห็นไหมมีโฟมเหมือนกันเจ้า2ตัวนี้นะครับก็จะมีโฟมเอาไว้กันเสียงลมจากปากของเรานะครับพุ่งเข้าไปที่ไมค์แบบนี้อารมณ์ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกแบบนึงเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นขนๆนะครับเจ้าตัวนี้มีไว้กันลมนะครับลมที่พัดมาในสถานที่ข้างนอกที่มันแรงๆนะครับมันก็จะกันได้ดีกว่าเจ้าตัวโฟมนะครับอย่างเจ้าไมค์ช็อตกันโบย่าตัวนี้มันก็สามารถที่จะใส่เจ้าตัวเนี้ยเข้าไปได้นะครับก็เอาไว้กันลมก็เอาไว้กันลมนะครับลมที่พัดมาเนี่ยมันก็จะไม่สามารถผ่านตรงนี้เข้าไปได้แต่ว่าเสียงเนี่ยมันก็ยังเข้าไปได้อยู่นะโอเคเจ้าตัวนี้ก็เป็นไมค์ช็อตกันของโบย่าเอาไว้ติดกับขาตั้งไมค์นะครับแล้วก็ถือเอาก็ได้หรือว่าจะวางไว้เฉยๆก็ได้ตรงนี้ก็เป็นไมค์แบบลาวาเลียก็แน่นอนครับสำหรับคนที่มีงบประมาณนะครับพี่ติก็แนะนำว่าให้ใช้ไม้พวกนั้นนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับมีขาตั้งติดไว้กับตัวขาตั้งมั่นคงเรียบร้อยดีนะครับสำหรับคนที่อยากทดลองนะครับหรือว่าอยากจะใช้ก็ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไมค์มันก็คุณภาพก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับก็ให้ใช้สมาร์ทโฟนของตัวท่านเองนะครับเอาไปอัดได้นะครับอย่างพี่ตีเนี่ยใช้ iPhone นะครับสำหรับใครที่ใช้ iPhone รุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับมันสามารถอัดเสียงได้เป็นสเตอริโอนะครับก็คือจากซ้ายไปขวาวิ่งได้นะครับไม่เหมือนไมค์พวกเมื่อครู่นี้ที่เอามาให้ดูนะครับพวกนั้นก็ยังเป็น1 Channel นะครับแต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับว่าเจ้าไมค์พวกนี้ครับเวลาออกนอกสถานที่นะครับมันจะมีเสียงลมเข้ามานะครับเวลาเราอัดในสถานที่ที่เป็นสตูดิโออย่างเงี้ยมันไม่มีปัญหานะครับเนื่องจากมันไม่มีลมเข้าไปแบบนี้เดี๋ยวพี่ตีลองจำลองสถานการณ์ว่ามีลมเข้าไปดูนะครับสวัสดีครับพบกับพี่ตีได้ใน Channel Chatterby ช่องเกี่ยวกับการรีวิวแกดเจ็ตและก็การถ่ายภาพตอนนี้พี่ตีก็ลองใส่ลมมันเข้าไปนะครับเสียงที่จะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวพี่ตีลองจำลองสถานการณ์ว่ามีลมเข้าไปดูนะครับสวัสดีครับพบกับพี่ตีได้ใน Channel Chatterby ช่องเกี่ยวกับการรีวิวแกดเจ็ตและก็การถ่ายภาพเดี๋ยวพี่ตีลองไม่พูดดูนะครับว่าเสียงลมมันชัดแค่ไหน
เปิดเข้าใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนี่คือเสียงลมที่เกิดขึ้นเปิดเข้าใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงกันพี่ติก็เลยจะมาแนะนำนะครับวิธีที่ทำให้เสียงลมพวกนี้หายไปนะครับก็เป็นคอนเซปต์เดียวกับไมค์พวกนี้นะครับอย่างเช่นตอนนี้สมมติมีลมนะครับพัดลมมันก็จะมีลมเกิดขึ้นใช่ไหมครับสมมุติถ้าเราเอาตัวบังลมมานะครับมันก็จะได้ยินแต่เสียงมอเตอร์นะครับมันจะไม่ได้ยินเสียงลมไปกระทบกับตัวไมค์แล้วนะครับแล้วก็ใช้วิธีนี้นะครับมาดัดแปลงให้เข้ากับสมาร์ทโฟนของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราทำยังไงนะครับพี่ติก็ใช้โฟมนะครับก็ต้นทุนเนี่ยอันละ4 บาทนะครับโดยวิธีนะครับให้เอาฟองน้ำมานะครับแล้วผ่าตรงกลางออกนะครับให้มันพอดีกับสมาร์ทโฟนของเราแล้วก็ยัดมันเข้าไปเท่านี้นะครับมันก็อยู่ตรงกลางแล้วนะครับไม่มีที่เล็ดลอดว่าลมมันจะเข้าได้นะครับสำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นในตลาดนะครับก็ใช้เพียงแค่อันเดียวนะครับปิดไมค์นะครับตรงที่ด้านล่างของโทรศัพท์แต่ว่าถ้าเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆหน่อยนะครับเขาจะมีไมค์สเตอริโอ2 ตัวนะครับอยู่แถวๆกล้องนะครับแล้วก็ปิดหัวปิดท้ายเลยนะครับในเจ้าแผ่นโฟมอันเนี้ยใช้งบประมาณทั้งหมดไป8 บาทนะโอเคเดี๋ยวพี่ตีจะอัดแบบเมื่อกี้เราอัดแบบมีลมไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ตีจะติดให้ดูโอเคเห็นไหมต่ำไปไหมนี่มันก็จะอย่างนี้นะครับพี่ติใช้โปรแกรม GarageBand นะครับเดี๋ยวพี่ติจะมาเปิดโปรแกรมให้ดูนะครับเวลาเราอัดพวกนี้มีถ้าใครใช้ iPhone นะครับก็แนะนำให้ใช้ GarageBand นะครับเนื่องจากว่ามันสามารถจูนเสียงปรับเสียงได้ดีกว่าโปรแกรมอื่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญมันฟรีโอเคเราไปลองกันโอเคครับเปิด GarageBand ขึ้นมานะครับครั้งแรกที่เราเข้ามานะครับมันก็จะเป็นหน้านี้นะครับแล้วก็กดบวกข้างบนครับพอกดบวกข้างบนนะครับก็จะเป็น Audio Recorder นะครับถ้าไม่มีเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอรูปใหม่แบบนี้นะครับแล้วก็เข้า Voice โอเคเท่านี้นะครับโดย default เนี่ยมันก็จะเข้ามาที่หน้าตานี้แล้วเราสามารถปรับเสียงต่างๆได้นะครับซึ่งพี่ตีจะมาพูดในคราวถัดไปนะโอเคไมค์ก็เป็นแบบนี้นะครับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่ไม่ใช่เป็นไมค์แบบสเตอริโอก็ใช้แค่อันเดียวก็พอนะครับแล้วก็ปิดเข้าไปที่ด้านใต้ครับโอเคก็เรียบร้อยโอเคครับลองดูว่ายังมีเสียงลมอยู่ไหมนะพัดลมเสียงดังนะครับมาดูตัว iPhone มาลองฟังเสียงกันดีกว่าว่ายังมีเสียงลมอยู่ไหมกดผิดไปกดนะจะมีแต่เสียงมอเตอร์เสียงดังนะครับแต่ไม่มีเสียงลมเข้าไปแบบปุบเหมือนเดิมละเอาละครับเราไปทดสอบเปรียบเทียบเสียงกันดีกว่าครับว่าในการใช้งานจริงเนี่ยเราใส่โฟมและไม่ใส่โฟมเนี่ยเสียงมันจะเหมือนกันหรือว่าดรอปต่างกันไปแค่ไหนสวัสดีครับพบกับพี่ตีได้ใน Channel Chatterbee ช่องเกี่ยวกับการรีวิวแกดเจ็ตแล้วก็การถ่ายภาพหากใครชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ได้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่ตีครับสวัสดีครับพบกับพี่ตีได้ใน Channel Chatterbee ช่องเกี่ยวกับการรีวิวแกดเจ็ตแล้วก็การถ่ายภาพหากใครชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของพี่ตีครับก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากจะเริ่มอัดวิดีโอนะครับแล้วก็ยังไม่มีไมค์นะครับก็สามารถใช้ไมค์สมาร์ทโฟนได้นะครับโดยที่เอาวางไว้ใกล้ๆปากนะครับอาจจะเหนือหัวเราตรงนี้ก็ได้อยู่นอกเฟรมนะครับเสียงมันดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับยิ่งเป็นโทรศัพท์รุ่นสูงๆเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างดีมากๆเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยถ้าหากใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวพี่ตีจะมา
สอนวิธีการใช้เจ้าตัว GarageBand ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับว่าอยากให้ทำหรือเปล่านะครับวันนี้พี่ตีขอลาไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้ามีอะไรใหม่ๆเนี่ยพี่ตีจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งครับโอเควันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับพี่ตีได้ใน Channel Chatterby ช่องเกี่ยวกับการรีวิวแกดเจ็ตและก็การถ่ายภาพหากใครยังไม่รู้จัก Channel พี่ตีนะครับยังไม่เคยดูคลิปของพี่ตีก็สามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดตอนต่อๆไปของเราแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ